ดีจากประเทศคอสตาริกาค่ะทุกคนคลิปนี้จะมาแนะนำการเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศคอสตาริกานะคะว่าสามารถเข้ามาได้โดยวิธีไหนบ้างมีประเทศไหนบ้างที่ต้องทำวีซ่าเข้ามาและประเทศไหนบ้างที่ไม่ต้องทำวีซ่าเข้ามาค่ะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะแนะนำขั้นตอนและเอกสารในการสมัครวีซ่าท่องเที่ยวประเทศคอสตาริกาด้วยนะคะการที่จะเข้ามาเที่ยวประเทศคอสตาริกาเนี่ยมีอยู่3วิธีค่ะวิธีแรกก็คือสามารถเข้ามาได้เลยโดยการใช้ US หรือ Canadian Visa แบบ Multi Entry นะคะแบบนี้สามารถเที่ยวได้30วันค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากอยู่ต่อเนี่ยสามารถไปที่ Immigration แล้วก็ทำเรื่อง Extend Visa ได้เลยนะคะจะได้เพิ่มอีก60วันแล้วจ๋าขอแนะนำว่าถ้าใครแพลนว่าจะอยู่ต่อแน่ๆเนี่ยอยากเที่ยวต่อแน่ๆเนี่ยแนะนำให้ไปที่ Immigration เลยหลังจากที่ลงเครื่องบินมาพักผ่อนวัน2วันให้รีบไปเลยค่ะเพราะว่าที่ประเทศเนี้ยค่อนข้างจะเดินเรื่องเอกสารอะไรพวกนี้ช้าจะลืมบอกไปอย่างหนึ่งค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราเข้ามาถึงประเทศคอสตาริกาแล้วเนี่ยเราจะต้องโชว์ตั๋วเครื่องบินหรือตั๋วรถบัสขาออกด้วยนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยตม.เขาจะไม่อนุญาตให้เราเข้าประเทศค่ะแล้วจ๋าก็อยากจะแนะนำอีกอย่างค่ะสำหรับใครที่เข้ามาท่องเที่ยวคอสตาริกาด้วยการใช้ US Visa หรือว่า Canadian Visa นะคะถ้าเกิดว่าอยู่ครบระยะเวลาแล้วก็ extend visa เรียบร้อยแล้วนะครบแล้วก็อยากจะอยู่ต่อเนี่ยจะแนะนำก็คือว่าออกประเทศไปแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ค่ะทีเนี้ยถ้าเกิดว่าอยากจะออกไปประเทศที่แบบมีพรมแดนติดกันเนาะประเทศใกล้ๆอย่างเงี้ยมันจะมีประเทศนิการากัวแล้วก็ปานามาค่ะแต่ว่าแนะนำนิการากัวถ้าเกิดว่าไม่อยากไปพักค้างคืนนะเพราะว่านิการากัวเนี่ยคือสามารถเข้าไปแล้วก็กลับเข้ามาคอสตาได้เลยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดไปปานามาเนี่ยตามกฎหมายของปานามาคือเราจะต้องอยู่ประเทศเขาให้ครบ24ชั่วโมงก่อนถึงจะออกจากประเทศเขาได้แต่ถ้าใครอยากเที่ยวปานามาก็ชิวๆไปได้ค่ะเที่ยวปานามาเสร็จแล้วก็กลับเข้าคอสตาต่ออะไรแบบนี้ต่อมาข้อที่2ค่ะถ้าเกิดว่าใครที่เป็น US Citizen Canadian Citizen หรือว่าเป็น Citizen ในกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปหรือ EU นะคะสามารถเข้ามาท่องเที่ยวได้เลยจะได้เที่ยวทั้งหมด180วันค่ะแต่ว่าคนที่ถือ Schengen Visa ไม่ได้นะคะ Schengen Visa ไม่สามารถใช้เข้ามาท่องเที่ยวในคอสตาริกาได้ค่ะจริงๆแล้วก็มีอีกหลากหลายประเทศเลยค่ะที่สามารถเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศคอสตาริกาได้เลยโดยที่จะได้ระยะเวลา180วันค่ะมีประเทศไหนบ้างเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคลิปนะคะต่อมาวิธีที่3ที่จะเข้ามาเที่ยวประเทศคอสตาริกาได้ค่ะนั่นก็คือการทำวีซ่าเข้ามานั่นเองถ้าเกิดว่าเราทำทัวริสต์วีซ่าเข้ามาเนี่ยจะได้ระยะเวลาท่องเที่ยวที่นี่30วันนะคะแล้วก็สามารถไปทำ extend เพิ่มได้อีก60วันรวมทั้งหมดเป็น90วันจ้าอยากจะทำวีซ่าท่องเที่ยวคอสตาริกาไปทำได้ที่ไหนบ้างจริงๆแล้วไปทำที่ประเทศไหนก็ได้ค่ะที่มีสถานทูตคอสตาริกาอยู่แต่ว่าจ๋าแนะนำหลักๆก็จะมีอยู่2ประเทศนะคะนั่นก็คือสิงคโปร์กับปานามาค่ะแต่ว่าการไปทำวีซ่าท่องเที่ยวที่2ประเทศนี้มีความแตกต่างกันอยู่นะถ้าสมมติว่าใครอยากได้ความสะดวกรวดเร็วมากกว่าจ๋าขอแนะนำเป็นประเทศสิงคโปร์ค่ะเอกสารที่จะต้องใช้สมัครวีซ่าท่องเที่ยวคอสตาริกามีอะไรบ้างมาดูกันค่ะข้อแรกเลยก็คือข้อมูลต่างๆของเรานะคะนั่นก็คือชื่อนามสกุลวันเวลาและสถานที่เกิดสัญชาติเลขพาสปอร์ตที่อยู่ปัจจุบันเหตุผลที่จะไปท่องเที่ยวระยะเวลาที่จะไปวันเวลาโดยประมาณที่เราจะบินไปถึงและบินกลับออกจากคอสตาริกานะคะต่อมาก็เป็นอาชีพค่ะแล้วก็ที่อยู่ในคอสตาริกาเช่นโรงแรมหรือบ้านเพื่อนงี้แล้วก็เบอร์โทรและอีเมลของเราจ้ะข้อ2พาสปอร์ตของเราจะต้องมีอายุเหลือมากกว่า6เดือนแล้วเราต้องทำการถ่ายเอกสารพาสปอร์ตทั้งเล่มนะคะทั้งเล่มหมายถึงทั้งเล่มจริงๆถ่ายทุกหน้าเลยค่ะหน้าเปล่าๆก็ต้องถ่ายนะต่อมาข้อ3ตั๋วเครื่องบินที่จะบินออกจากประเทศคอสตาริกาค่ะแต่ข้อนี้จะอยากจะแนะนำว่าให้ส่งเอกสารอื่นๆของเราไปก่อนดีกว่านะคะแล้วก็ให้ทางสถานทูตเนี่ยเขาเช็คแล้วก็ดูว่าเอกสารเราโอเคไหมผ่านไหมหรือขาดอะไรบ้างแล้วค่อยจัดการซื้อตั๋วเครื่องบินที่จะบินออกคอสตาริกาค่ะเพราะว่าจากคิดว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อตั๋วเครื่องบินไปก่อนเรายังไม่รู้เลยว่าวีซ่าเราจะผ่านหรือเปล่าดังนั้นอาจจะยุ่งยากได้นะคะจริงๆแล้วเรื่องตั๋วเครื่องบินเนี่ยจะแค่แนะนำนะคะทุกคนเพราะว่าจากก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางสถานทูตเนี่ยเขาจะบังคับให้เราว่าต้องโชว์ตั๋วออกจากประเทศคอสตาริกาเลยหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดกรณีที่เขาบอกว่าเฮ้ยยูต้องโชว์ตั๋วออกจากคอสตาริกาต้องส่งไปให้เขาดูเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี
เว็บไซต์หนึ่งค่ะที่สามารถเช่าตั๋วเครื่องบินได้มันชื่อว่า aironwardticket.com นะคะอันเนี้ยมันเป็นการเช่าตั๋วจริงๆเลยนะทุกคนตั๋วเครื่องบินจริงๆไม่ใช่ตั๋วปลอมนะระยะเวลาการเช่าก็จะได้ประมาณ48ชั่วโมงอะค่ะราคาถูกมากแต่ไม่แน่ใจราคาน่าจะราวๆประมาณ10 US ดอลลาร์ค่ะแต่ว่าถ้าสมมติใครอยากจะจองมากกว่า48ชั่วโมงสามารถเพิ่มเงินได้มันก็จะมีแบบ7วันหรือก็เพิ่มเงินไปอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายแล้วถ้าสมมติว่าคุณเปลี่ยนใจอยากจะแบบเฮ้ยฉันอยากจะเปลี่ยนตั๋วเนี้ยจากการเช่าเป็นการใช้ตั๋วนี้จริงๆอยากจะเอาตั๋วเนี้ยบินออกจริงๆคุณก็สามารถซื้อตั๋วนั้นราคาเต็มได้ค่ะโดยการติดต่อกับเว็บไซต์แล้วก็โอนเงินเพิ่มเป็นราคาตั๋วเต็มไปให้เขาทีหลังแล้วจ๋าก็ขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งว่าอย่าใช้ตั๋วปลอมนะทุกคนจริงๆแล้วมันมีเว็บไซต์ที่ขายตั๋วปลอมอยู่นะคะแต่ว่าไอ้ตั๋วปลอมพวกเนี้ยจ๋าเชื่อว่ายังไงตม.เขาก็เช็คได้ทุกคนซึ่งมันไม่โอเคเลยแล้วมันก็จะอันตรายเสี่ยงภัยกับเรามากๆดังนั้นใช้ตั๋วจริงๆดีที่สุดค่ะต่อมาข้อ4 Hotel Booking หรือการจองโรงแรมค่ะถ้าเกิดว่าใครยังไม่มั่นใจว่าวีซ่าจะผ่านหรือเปล่าเนี่ยจะแนะนำให้จองโรงแรมเป็นแบบที่ไปจ่ายกับโรงแรมเลยดีกว่านะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าวีซ่าเราผ่านเนี่ยเราก็ไปจ่ายที่โรงแรมเลยแต่ว่าในกรณีที่ถ้าเกิดว่าวีซ่าไม่ผ่านเราก็สามารถแคนเซิลไปได้ต่อมาข้อที่5 Statement ค่ะ Statement เนี่ยจะต้องเป็น Statement ย้อนหลัง3 หรือ 6 เดือนนะคะแล้วก็จริงๆแล้วทางสถานทูตเนี่ยเขาไม่มีจำนวนเงินตายตัวว่าควรจะเป็นเท่าไหร่แต่ว่าที่ทางสถานทูตเขาแนะนำมาเนี่ยก็คือควรจะมี$100ต่อวันค่ะต่อวันนี่ก็คือถ้าสมมุติว่าวีซ่าท่องเที่ยวเราผ่านใช่ไหมเราจะได้ท่องเที่ยวทั้งหมด30วันก็เอา30วันคูณ$100ไปค่ะข้อ6นะคะอีกหนึ่งเอกสารสำคัญที่เราต้องมีนั่นก็คือ criminal record หรือว่าใบตรวจประวัติอาชญากรรมนั่นเองค่ะแต่ว่าใบเนี้ยเราจะต้องไปประทับตา legalize ด้วยนะแล้วก็อายุห้ามเกิน6 เดือนประเทศไทยของเราจะไม่ออก criminal record ให้สำหรับคนที่จะทำวีซ่าท่องเที่ยวค่ะเขาจะออกให้เฉพาะคนที่ไปเรียนไปทำงานหรือว่าแต่งงานเท่านั้นแต่ว่ามันก็มีวิธีนะคะทุกคนคือเราเนี่ยสามารถจะส่งอีเมลไปหาสถานทูตคอสตาริกาในประเทศสิงคโปร์ว่าเฮ้ยเราต้องการเอกสาร criminal record เนี่ยเพื่อไปทำวีซ่าท่องเที่ยวคอสตานะเขาก็จะให้เราอีเมลหน้าพาสปอร์ตของเราส่งไปค่ะแล้วหลังจากนั้นเขาจะออกจดหมายให้เราเพื่อให้เราเอาจดหมายอันเนี้ยไปขอใบ criminal record จากประเทศไทยได้ต่อมาข้อ7รูปถ่ายพื้นหลังสีขาวขนาด 4.5 คูณ 4 เซนติเมตรข้อ8แบบฟอร์มสมัครวีซ่าเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะข้อ9 invitation letter ในกรณีที่มีค่ะถ้าไม่มีก็ไม่ต้องนะคะแต่ปกติก็ไม่ต้องใช้แหละส่วนใหญ่ใบนี้จะใช้กับเขาเชิญเราไปทำธุรกิจอะไรแบบนี้ทุกคนข้อ10เอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่เราอยากจะให้เพิ่มเติมเพื่อการพิจารณาแล้วก็ข้อ11ใบเสร็จการจ่ายเงินค่าสมัครค่ะอันนี้เราจะได้ไปจ่ายที่ประเทศที่เรายื่นเรื่องสมัครวีซ่าไว้นะราคาก็อยู่ที่30 US ดอลลาร์ค่ะต่อมาเรื่องการแปลเอกสารค่ะถ้าเกิดว่าใครสมัครไปที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยสามารถแปลเอกสารเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าสเปนก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าใครที่สมัครที่ประเทศปานามานะคะที่เนี่ยคือรับเฉพาะภาษาสเปนเท่านั้นจ้ะอังกฤษไม่รับนะคะแล้วหลังจากที่เราแปลเอกสารแล้วได้รับการรับรองจากกระทรวงการต่างประเทศแล้วเนี่ยแค่นี้ยังไม่พอนะคะทุกคนเพราะว่าการทำวีซ่าท่องเที่ยวคอสตาริกาเนี่ยเขาต้องการตราเอพอสติลด้วยค่ะตราเนี้ยเหมือนเป็นตราที่รับรองของรับรองอีกทีนึงแต่ปัญหาก็อยู่ที่ว่าประเทศไทยของเราไม่สามารถออกตรานี้ให้ได้ค่ะเพราะว่ากฎหมายไทยไม่มีการออกตรานี้ให้นะทุกคนเอาแล้วถ้าประเทศไทยออกตราอะพอสติลให้ไม่ได้แล้วจะทำยังไงล่ะจริงๆมันมีวิธีค่ะเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังนะคะมีอยู่2วิธีค่ะก็คือวิธีแรกนะคะเอาเอกสารไปแปลเป็นภาษาอังกฤษหรือสเปนมาให้เรียบร้อยแล้วก็ไปรับรองที่กรมการกงสุลกระทรวงต่างประเทศค่ะต่อมาเนี่ยก็เอาไปรับรองต่อที่สถานทูตสิงคโปร์ในกรุงเทพค่ะแล้วก็เอาเอกสารไปที่สถานทูตของประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศคอสตาริกานะคะที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะเช่นสถานทูตปานามาหรือเม็กซิโกหรือชิลีเพื่อจะเอาไปประทับตรา legalize นะคะตรา legalize เนี่ยเป็นตราที่ใช้แทน apostille ได้ค่ะราคาเท่าที่จะจำได้เมื่อ2 ปีก่อนสถานทูตปานามาในไทยเขาคิดที่ราวๆแผ่นละ 2,500 บาทค่ะแต่ตอนนี้ไม่รู้แล้วนะว่าราคาเท่าไหร่ใครรู้ล่าสุดก็มาอัปเดตกันได้นะคะต่อมาวิธีที่2ค่ะวิธีที่2เนี่ยจะถูกกว่าวิธีแรกนะคะก่อนอื่นก็เริ่มต้นเหมือนวิธีแรกเลยค่ะก็คือเอาเอกสารไปแปลเป็นภาษาอังกฤษหรือสเปนมาให้เรียบร้อยแล้วก็ไปรับรองที่กรมการกงสุลกระทรวงต่างประเทศแล้วก็เอาไปรับรองต่อที่สถานทูตสิงคโปร์ในกรุงเทพหลังจากนั้นก็ให้เราส่งเอกสารไป
ปั๊มตรา legalize เนี่ยที่ The Singapore Academy of Law นะคะซึ่งส่งไปที่สิงคโปร์เลยแต่อันเนี้ยจ๋าไม่รู้ราคานะคะมีน้องคนไทยบอกว่าราคาถูกกว่าวิธีแรกเยอะเลยแล้วก็แต่ว่าน้องเขาจำราคาไม่ได้ค่ะถ้าใครไปทำมาแล้วรู้ราคาก็ช่วยมาโพสต์บอกกันได้นะคะเป็นความรู้ให้เพื่อนๆคนอื่นด้วยแล้วหลังจากที่เอกสารทุกฉบับของเราได้รับการปั๊มตรา legalize หรือว่า apostille แล้วเนี่ยเราสามารถส่งเอกสารไปได้ที่สถานทูตคอสตาริกาในสิงคโปร์นะคะตามอีเมลนี้ได้เลยค่ะแล้วก็หลังจากที่ส่งเอกสารไปแล้วปกติเขาจะเมลมานัดเราให้ไปสัมภาษณ์ภายใน7วันนะทุกคนแล้วเราค่อยเอาเอกสารตัวจริงที่รับรองจากหน่วยงานต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยบินไปสัมภาษณ์ด้วยค่ะถ้าสัมภาษณ์วีซ่าผ่านแล้วต้องรอกี่วันถึงจะได้วีซ่าอันเนี้ยน้องคนไทย2คนที่เคยไปทำที่สิงคโปร์มาบอกกับจ๋าว่าวันเดียวได้เลยค่ะก็คือหลังจากสัมภาษณ์ถ้าผ่านแล้วเขาก็ให้เลยเรียบร้อยสบายๆแต่ถ้าเกิดว่าใครไปทำที่ปานามานะคะปานามาจะต้องรอประมาณ1อาทิตย์ถึงจะได้ค่ะต่อมาการไปทำวีซ่าท่องเที่ยวประเทศคอสตาริกาที่ประเทศปานามาเอกสารที่จะเอาไปทำวีซ่าที่ปานามาเนี่ยจริงๆแล้วก็เหมือนกับที่สิงคโปร์เลยค่ะแต่ที่ปานามาไม่รับภาษาอังกฤษอย่างที่จ๋าเคยพูดไปนะคะต้องเป็นภาษาสเปนเท่านั้นจ้ะอันนี้ลืมไม่ได้สำคัญมากข้อต่อมาสถานที่ที่ทำวีซ่าเมื่อก่อนที่เป็นช่วงโควิดนะคะไม่สามารถทำที่เมืองหลวงของปานามาได้นะต้องไปทำที่เมืองเดวิดซึ่งอยู่ห่างจากเมืองหลวงประมาณ1ชั่วโมงอะค่ะถ้านั่งเครื่องบินแต่ตอนนี้หมดโควิดแล้วจ๋าไม่แน่ใจว่าสามารถทำที่เมืองหลวงได้หรือยังถ้าใครสนใจจะไปทำที่ปานามาให้เข้าไปเช็คในเว็บไซต์ของสถานทูตคอสตาริกาในปานามาได้เลยค่ะเข้าไปกดแล้วเดี๋ยวระบบมันจะขึ้นมาให้เลือกวันเวลาและสถานที่เดี๋ยวจะได้รู้ว่าจะไปสัมภาษณ์ที่ไหนได้บ้างเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะต่อมาวีซ่า extension หรือว่าการต่อวีซ่าค่ะแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่ลืมไม่ได้เลยนะคะทุกคนถ้าสมมุติว่าใครคิดว่าอยากจะไปเที่ยวนานๆก็คือมีแพลนที่จะต่อวีซ่าอยู่แล้วถ้าบินไปถึงปุ๊บให้รีบต่อปั๊บเลยนะคะเพราะว่าที่เนี่ยทำงานกันนานมากช้ามากค่ะแล้วก็สมัยก่อนเนี่ยที่เป็นช่วงโควิดเนาะคือการที่เราจะไป immigration ทีนึงเนี่ยคือเราต้องโทรจองวุ่นวายมากเลยแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วค่ะสามารถ walk in ไปได้เลยแต่ว่าจ๋าแนะนำว่าถ้าใครจะไปต่อวีซ่านะคะให้พาคนที่พูดภาษาสเปนได้ไปด้วยค่ะเพราะว่าพนักงานในนั้นส่วนใหญ่ไม่พูดภาษาอังกฤษกันค่ะสำหรับเอกสารที่จะต้องยื่นในการต่อวีซ่ามีอะไรบ้างมาดูกันค่ะเอกสารทั้งหมดที่จะต้องโชว์ก็มีตามนี้เลยค่ะข้อ1ข้อมูลส่วนตัวชื่อนามสกุลเลขพาสปอร์ตชื่อบิดามารดาเหตุผลที่ขอต่อวีซ่ากรณีที่เป็นเด็กหรือผู้เยาว์เนี่ยให้ระบุชื่อผู้ปกครองตามกฎหมายด้วยนะคะแล้วก็ข้อมูลการติดต่อของเราอีเมลที่อยู่ที่ชัดเจนถ้ามีข้อ2จะต้องมีการชำระเงิน125โคโลเนสสำหรับ tax stamp แล้วก็อีก 2.50 โคโลเนสสำหรับเอกสารแต่ละหน้าที่จำเป็นตามกฎหมายนะคะเดี๋ยวการจ่ายเงินในเจ้าหน้าที่เขาจะเขียนเลขบัญชีแล้วก็จำนวนเงินให้เองว่าจำนวนเท่าไหร่และให้เราเดินไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ธนาคารที่อยู่ในตม.ได้เลยค่ะข้อ3สำเนาพาสปอร์ตทุกหน้าถ่ายเอกสารทั้งเล่มนะคะทั้งเล่มก็คือทั้งเล่มจริงๆหน้าที่ว่างเปล่าก็ต้องถ่ายด้วยค่ะข้อ4รูปถ่ายขนาดทำพาสปอร์ต2ใบข้อ5ต้องโชว์เงินด้วยนะคะเงินทุกใบเนี่ยจะต้องถ่ายเอกสารโชว์แล้วต้องเอาไปทั้งเงินจริงและเงินที่ถ่ายเอกสารด้วยค่ะแล้วเงินที่ถ่ายเอกสารก็คือถ่ายทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะจำนวนเงินเนี่ยไม่ได้มีบอกไว้ตายตัวว่าเท่าไหร่แต่แนะนำให้อยู่ที่ประมาณ 1,000 ดอลลาร์สำหรับที่จะต่ออีก60วันค่ะจริงๆแล้วมีน้องคนนึงใช้สเตทเมนต์เงินเดือนของแฟนชาวคอสตาซัพพอร์ตนะคะแล้วเงินเดือนของแฟนเขาก็อยู่ที่ประมาณ 1,800 ดอลลาร์ก็ผ่านอยู่นะคะข้อ6เราจะต้องจ่ายเงินเข้าให้รัฐบาลคอสตาริกาอีก100 ดอลลาร์ค่ะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะเขียนเลขบัญชีแล้วก็จำนวนเงินให้เองแล้วเราก็เอาใบนั้นนะคะเดินไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ธนาคารที่อยู่ในตม.เหมือนกันแล้วก็มีอีกข้อหนึ่งคือข้อ7ค่ะกฎเก่าในช่วงที่มีโควิดเนี่ยเมื่อก่อนจะให้มีการทำประกันสุขภาพนะคะแต่ว่าตอนนี้หมดยุคโควิดแล้วจะไม่รู้ว่ายังจะต้องทำอยู่ไหมแต่จะคิดว่าไม่น่าจะต้องทำแล้วค่ะแล้วก็ลิงก์ต่างๆที่จำเป็นสำหรับการสมัครวีซ่าทั้งหมดจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะใครสนใจก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยค่ะก่อนปิดคลิปจ๋าก็มีทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะทุกคนข้อแรกคือเรื่องเงินเลยค่ะที่ประเทศคอสตาริกาเนี่ยใช้เงินอยู่2สกุลนะคะก็คือสกุลโคโลเนสกับสกุล US ดอลลาร์ค่ะคือสามารถใช้สกุลไหนก็ได้แต่ว่าที่จ๋าแนะนำให้ใช้สกุลโคโลเนสดีกว่าค่ะเพราะว่ามันคุ้มกว่าการใช้ US ดอลลาร์แล้วถ้าเกิดว่าใครต้องการแลกเงินเนี่ยถ้าจะแลกให้คุ้มค่าที่สุดแนะนำให้ไปแลกที่ธนาคารนะคะโดยเฉพาะธนาคารแห่งชาติค่ะคือมันคุ้มกว่าการแลกร้านข้างนอกทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะบอกว่าถ้าเกิดว่า
แบงก์ดอลลาร์ที่เราไปแลกเนี่ยมันเกิดมีรอยขีดข่วนหรือว่ารอยฉีกอะไรเงี้ยธนาคารประเทศนี้เขารับแลกนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองจ๋าเคยเอาไปแลกแล้วทีนี้แบงก์ดอลลาร์ของจ๋า14 ใบคือมันมีรอยฉีกขาดรอยแบบปากกาอะไรเงี้ยทีนี้ก็เสียค่าธรรมเนียมไปประมาณราวๆ 1,100 โคโลเนสหรือประมาณ 7-80 บาทแล้วๆเนี้ยค่ะถัดมานะคะก็คือว่ามาเที่ยวคอสตาริกาช่วงฤดูไหนดีแนะนำว่ามาช่วงไหนก็ได้ยกเว้นช่วงกันยาตุลาแล้วก็พฤศจิกาค่ะ3 เดือนนี้ฝนตกหนักมากทุกคนฝนตกแบบกระหน่ำซัมเมอร์เซลสุดๆส่วนเรื่องการมาเที่ยวประเทศคอสตาริกาเนี่ยจะอันตรายหรือไม่อันตรายหรือต้องระวังอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะขอมารีวิวคลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย